เลื่อนก็เริ่มมืดแล้วขายตั้งแต่ชั่วโมงครับเขาจะแค่เที่ยงคนละขายแถวโลตัสเบิดคู่มือบ่ครับปลาหมึกกับกุ้งเพราะว่าย่ำเข้าไปว่ามันเข้ากันดีนะบ่ครับเอาแสบๆเลยครับแล้วบางทีไม่เลยเขาเห็นยำยังครับเขาเห็นยำยังยำหมกม่วงปูม้ายำปูม้ายำทะเลรวมปูม้าเผ็ดบ่เผ็ดครับแกงเหรออันนี้เป็นน้ำยำปรุงมาน้ำยำโอ้ยน้ำลายแตกคล้ายคู่มือเลยป่ะครับบ้านเลยครับบ้านเราเรื่องตำบลเปื่อยอำเภอเรือมาตำบลไร่ขีสุดยอดของกับเทียมเลยน้องปีใหม่โอ้ยดีครับสุดยอดกับแกมนี่ไฟดิบก็มีนะมาดิบกุ้งสดของผมแบบสุกนะครับเพราะว่ามันบางคนกับถนัดไฟสด